สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์นะคะรายการสัมภาษณ์ที่จะพาทุกคนค่ะไปรู้จักทุกพาร์ทนะคะคุยทุกพาร์ทเกี่ยวกับแขกรับเชิญค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะชวนเด็กฝึกหัดรักคนนึงนะคะมาคุยกันถึงทุกพาร์ทนะคะในอัลบั้ม Love Apprentice นะคะคุยกันทุกพาร์ททุกเรื่องราวทุกเพลงผ่านการเดินทางของเด็กฝึกหัดรักที่ชื่อว่าบิลกินพุทธิพงษ์ค่ะปรบมือค่ะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อกี้บอกจะคุยทุกพาร์ททำไมรายการถึงชื่อสัมภาษณ์ครับคุณช็อตฟิลผมเนี่ยแต่ไม่ก็ผมสงสัยคือรายการมันล้อมาจากมันเป็นรายการสัมภาษณ์ที่เราก็อยากจะยกบางพาร์ทมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่มั้ยแล้วก็วันนี้ก็เป็นพาร์ทในอัลบั้มของบิลกินค่ะแต่ไม่ทุกพาร์ทเนาะก็ไม่แน่เพราะว่าก็เตรียมมาเหมือนกันหลายๆพาร์ทวันนี้นะคะได้ครับวันนี้คุณต้องอย่าแกล้งผมนะคะไม่แกล้งครับไม่แกล้งผมติดตามคุณทุกรายการนะขอบคุณมากครับแต่ว่าวันนี้คุณต้องให้โอกาสผมในการได้ครับเอาเลยครับผมซัดเลยครับซัดเลยโอเคกินเดี๋ยวที่อ้อยเล่าให้ฟังว่ามันคือรายการสัมภาษณ์เนาะพาร์ทแรกเนี่ยอยากจะแต่ทุกพาร์ทใช่มั้ยฮะใช่แต่ว่าชื่อรายการสัมภาษณ์อ๋อโอเคป่ะเป็นชื่อรายการแต่ว่าสัมอ่ะทุกพาร์ททุกคนคะอันนั่นแหละคุณจะเข้าใจยังไงก็ตามแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มพาร์ทแรกได้ครับเป็นเพลงแรกที่กินปล่อยให้ฟังใน EP ชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอตอนอยู่กับเธอชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอครับชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอเพลงนี้เป็นเพลงแรกเราอยากชวนกินย้อนเวลานิดนึงว่าทำไมกินถึงเลือกที่จะเริ่มเล่าเพลงนี้ใน EP อัลบั้มของกินด้วยเพลงนี้ค่ะจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นถ้าเรียงตามแทร็กนะครับเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกของทำลายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่อาจจะเป็นเพลงที่ easy listening ที่สุดละใน5เพลงนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเลยจะจั่วด้วยเพลงนี้ด้วย feel good เป็นการคัมแบ็กหลังจากที่เราก็จริงๆชอบตัวเองเนี่ยเป็นเพลงที่ผมไม่ได้ปล่อยเพลงซิงเกิลมาเกือบปีแต่ประมาณ8ถึง10เดือนเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาเพลงเนี้ยจั่วหัวเป็นเพลงจั่ว EP ก่อนแล้วเรื่องความหมายหรือว่าไม่รู้ทีถ้าเปรียบเทียบเป็นความรู้สึกของคนที่กำลังมีความรักอะไรเงี้ยคือมันเกี่ยวด้วยมั้ยการที่ต้องชอบตัวเองก่อนที่จะชอบใครสักคนจริงๆก็หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นมันคือเวลาที่ผมรู้สึกว่าเวลาที่เราก่อนที่เราจะรู้ตัวว่าเราชอบใครหรือว่าชอบอะไรอะไรเงี้ยความรู้สึกมันเกิดขึ้นจากตัวเรานะหมายถึงว่าเวลาที่เรารู้สึกชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรจริงๆอ่ะเราอาจจะมองว่ามันคือสิ่งที่มันอยู่เป็นปัจจัยรอบนอกแต่จริงๆแล้วว่าผมรู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราก่อนว่าเราต้องชอบตัวเองในเวอร์ชันนั้นๆก่อนเราถึงรู้ว่ามันเกิดจากอะไรผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วว่ามันคือเราชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอหรือในอีกมีนิ่งนึงมันคือการที่เราเหมือนกึ่งๆบอกชอบทางอ้อมบอกชอบทางอ้อมว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราชอบตัวเองเลยเวลาที่อยู่กับเธอจริงๆแล้วก็คือเราชอบเธอนั่นแหละใช่ถ้าเราเริ่มรักใครสักคนโดยที่เราไม่ได้ชอบตัวเองมันจะเป็นยังไงคะกิ๊กผมก็ไม่มั่นใจว่าหมายถึงว่ามันไม่รู้นะบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์นั้นอะไรเงี้ยความรักที่มันไม่ได้ทำให้เราสบายตัวไม่ได้ทำให้เราสบายใจมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเฮลตี้ผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าเรื่องของความสัมพันธ์ในทุกๆรูปแบบนะไม่ใช่เรื่องของคนรักอย่างเดียวอะไรเงี้ยเรื่องของครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าจุดที่เราจะสบายตัวและเฮลตี้ที่อยู่ด้วยกันมันควรจะเป็นจุดที่เราต่างสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันและกันอะไรเงี้ยเพื่อเชื่อมโยงกับชื่อ EP อัลบั้มเนาะแบบฝึกหัดที่เพลงนี้ให้กินมันคือเรื่องอะไรบ้างการที่ชอบตัวเองก่อนที่จะชอบใครสักคนก็จริงๆผมว่ามันก็คือการเรียนรู้แหละหมายถึงว่าการเรียนรู้ของช่วงเวลาการเป็นเด็กฝึกรักนะการที่เราไม่มีประสบการณ์เลยสิ่งที่เราได้รู้คือจริงๆแล้วการที่เราชอบใครสักคนนึงอ่ะเราต้องรู้มันจากการที่เราชอบตัวเองในเวอร์ชันนั้นก่อนถึงจะรู้ว่าปัจจัยรอบนอกที่ส่งผลให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นน่ะมันคืออะไรใช่อันนี้คือสารตั้งต้นของเพลงนี้แล้วในมุมมองของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือ
เราไม่แน่ใจว่าเพลงเนี้ยกินอาจจะดึงจากประสบการณ์ความรักส่วนตัวตอนหรือมันเกิดจากอะไรก็ตามแต่ว่าณมุมมองความรักตอนนี้แล้วกันอะไรเงี้ยคือยังคงคิดเหมือนเพลงนี้อยู่หรือเปล่าใช่ครับตอบสั้นจังใช่ใช่ก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่เลยก็ยังคิดรู้สึกว่าหมายถึงว่าการที่เราชอบอะไรสักอย่างนึงอ่ะมันแปลว่าเรามีความสุขกับสิ่งนั้นอ่ะการที่เรามีความสุขมันคือการที่เราชอบตัวเองในเวอร์ชันนั้นๆผมว่าทุกอย่างมันก็ถูกตีความแบบนั้นเวลาที่เราจะบอกว่าเราชอบอะไรหรือว่าไม่ว่าเราจะชอบกินอะไรแล้วก็ชอบความรู้สึกหรือชอบตัวเองที่เราได้ลิ้มรสชาตินั้นที่เราได้อยู่กับสิ่งนั้นเราชอบอยู่ที่ไหนเราก็ชอบตัวเองที่ตัวเราเองได้อยู่ในบรรยากาศนั้นการชอบตัวเองอ่ะมันถือเป็นสกิลอีกอย่างนึงเนาะคือไม่ใช่ที่ทุกคนจะทำได้อย่างบิลกินเองอ่ะชอบตัวเองที่ตัวเองแบบเก่งขึ้นไหมคะก็ชอบนะครับจริงๆผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนะหมายถึงว่าอย่างที่ผมบอกคือการที่ผมว่ามันเกิดขึ้นจากความเข้าใจตัวเองก่อนถ้าเราเข้าใจตัวเองดีมากขึ้นเราก็จะเห็นองค์ประกอบหรือว่าเห็นรายละเอียดของตัวเราเองมากขึ้นรวมถึงการที่เรา appreciate กับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเราว่าส่วนประกอบของชีวิตเราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้เฮลตี้ขึ้นเติบโตขึ้นรวมถึงอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนถ่ายแล้วก็ประสบการณ์ที่มันเข้ามาในตลอดช่วงเวลาของชีวิตเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ายิ่งเราโตขึ้นนะเราก็จะมีอิสระมากขึ้นลองย้อนไปถึงตอนที่เราเป็นเด็กประถมหรือเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมีรูทีนชีวิตที่มันฟิกซ์อยู่กับการต้องเรียนวิชาที่มันถูกกำหนดมาทำสิ่งที่เขาถูกกำหนดมาการเข้ามหาลัยการสอบการส่งงานอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งการที่เราเข้ามหาลัยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการปลดล็อกอิสระบางส่วนให้กับเราทั้งในพาร์ทที่เรารู้สึกว่าเราเลือกสิ่งที่เราอยากจะเรียนเองหรือว่าแม้กระทั่งเวลาในการเรียนมันก็ flexible มากขึ้นเรามีเวลาว่างมากขึ้นหรือแม้กระทั่งการจัดตารางการเรียนหรือว่า side activity ต่างๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพอยิ่งเราโตขึ้นอีกเราเรียนจบหลังจากนี้มันคืออิสระเต็มร้อยแล้วอิสระเต็มร้อยเราก็ได้เลือกชีวิตเลือกงานที่เราจะเป็นที่เราจะลองเราจะทำพอเราทำปุ๊บเราแข็งแรงขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นเรามีความรู้มากขึ้นก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็มีโอกาสเห็นโอกาสมากขึ้นเห็นเส้นทางที่มันสามารถเป็นไปได้มากขึ้นมันก็มีอิสระมากขึ้นในการใช้ชีวิตครับผมทีนี้อยากรู้เรื่องที่มันอาจจะไม่ได้จริงจังขนาดนั้นกินอย่างเราอย่างเงี้ยถ้าถามว่าชอบตัวเองในเรื่องอะไรมากที่สุดเนี่ยเรารู้สึกว่าตอนนี้เราชอบตัวเองที่เรากินผักได้เยอะขึ้นกว่าตอนเด็กๆกินมีเรื่องอะไรแบบนี้ไหมผมชอบตัวเองที่ผมชัดเจนกับตัวเองขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าบางครั้งเวลาเราเป็นเด็กเราอาจจะมีประสบการณ์น้อยแล้วผมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรด้วยความมั่นใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยกลัวที่จะเจ็บกลัวที่จะล้มกลัวที่จะเสียใจผิดหวังแต่หมายถึงว่าพอเราเติบโตขึ้นเราก็จะกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นเราก็จะมีภูมิคุ้มกันกับมันมากขึ้นเราก็จะกล้าเสี่ยงมากขึ้นกล้าเจ็บมากขึ้นยอมรับกับความผิดหวังยอมรับกับบาดแผลเพื่อทำให้เราเติบโตและแข็งแรงมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะคุณตอบแบบการกินผักของผมแบบแย่ไปเลยอ่ะคุณตอบอะไรแบบผมชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นทำให้การกินผักของเขาดูแย่มันไม่แย่มันแล้วแต่คนผมกินผักได้เยอะขึ้นนะคุณกินเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องที่เราชอบตัวเองเนาะมีเรื่องอะไรไหมที่กินไม่ชอบตัวเองแล้วก็กินทำยังไงกับมันบ้างมีครับหมายถึงว่าแต่คำตอบนี้อาจจะดูย้อนแย้งกับคำตอบเมื่อกี้นะสิ่งที่ไม่ชอบผมไม่ชอบผิดหวังครับแต่ผมกล้าที่จะผิดหวังนะแต่ผมไม่ชอบก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมก็ต้องยอมรับแล้วก็ก้าวผ่านมันไปให้ได้พยายามทำความเข้าใจว่ามันเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกคนที่จะต้องเจอกับเรื่องที่ไม่เป็นอย่างใจเป็นเจอกับเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังเอาไว้หรือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังแต่หมายถึงว่าเราก็ยอมรับแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะแก้ไขมันแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสเราก็ยอมรับแล้วก็เดินไปข้างหน้าต่อผมว่ามันก็เป็นเส้นทางที่มันจะต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยบิลกินพูดขอโทษตัวเองบ่อยแค่ไหนคะจริงๆผมไม่ค่อยนะผมไม่ค่อยขอโทษตัวเองเพราะว่า
ถ้าผมจะขอโทษตัวเองมันจะมีอยู่แค่กรณีเดียวก็คือผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่ซึ่งเหมือนกับว่ามันก็คงมีบ้างนะในอดีตอะไรเงี้ยจนเราเติบโตแล้วเราเรียนรู้ว่าการที่เราทำอะไรอย่างไม่เต็มที่ไม่ตรงไปตรงมาแล้วเราไปผ่อนกับมันเราจะไม่มีทางรู้ว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรถ้าเราไม่ลงไปทำหรือศึกษามันจนเรารู้จักมันจริงๆมันทำให้เรากลับมาเสียดายทีหลังผมอาจจะต้องขอโทษตัวเองที่ในวันนั้นเราไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่แต่หมายถึงว่าในทุกวันนี้พอเราคิดแบบนั้นได้เราก็จะทำทุกอย่างอย่างเต็มสูบถ้าเราจะล้มเราก็ขอล้มแรงๆถ้าเราจะไปข้างหน้าเราก็ขอไปข้างหน้าแบบพุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่มันล้มแรงๆล้มนานมากๆเนี่ยบิลกินใช้เวลาในการให้อภัยกับตัวเองนานแค่ไหนหมายถึงว่าให้ตัวเองกลับมาแบบว่าเหมือนเดิมอยู่ในสภาพปกติอะไรเงี้ยเวลาเจอเรื่องที่ผิดหวังจริงๆผมเป็นคนก้าวข้ามผ่านเรื่องเร็วแต่ผมไม่เคยลืมนะแต่ถ้าปัญหามันยังอยู่อ่ะผมจะเป็นคนที่โฟกัสกับมันมากผมจะเป็นคนที่แบบ get into มากๆเลยถ้าปัญหามันยังไม่แก้ผมจะแก้มันจนกว่าผมจะแก้มันได้แต่ถ้าผมแก้มันได้แล้วผมก็จะผ่านเลยเช่นเดียวกันกับการมีความสุขหรือเปล่าการปล่อยตัวเองให้มีความสุขแบบสุดๆเลยอ่ะบางคนมันจะยั้งไว้กินแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวอยู่กับเราไม่นานหรอกเรื่องนี้ความสุขเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยอย่างกินเองเวลาที่มีความสุขมากๆอยู่ในโมเมนต์ที่ชอบมากๆอะไรเงี้ยค่ะเราเทคกับมันนานไหม enjoy the moment ครับในช่วงเวลาที่เราสุขมากเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องยั้งอ่ะเราก็แฮปปี้แล้วก็มีความเวลาเหมือนเวลาทำงานเวลาเราพักผ่อนเราก็พักผ่อนเต็มที่นะเวลาเราทำงานเราก็ใส่เต็มที่เหมือนกันเรื่องของความสุขผมว่าทุกช่วงเวลามันไม่มีอะไรที่มัน last forever มันก็จะมีเข้ามาแล้วผ่านไปทั้งเรื่องดีและไม่ดีหรือแม้กระทั่งประสบการณ์หลายๆแบบอะไรเงี้ยลงไปรู้สึกกับมันอย่างเต็มที่ผมว่าการซุกปัญหาไว้ใต้พรมมันไม่ได้ทำให้ปัญหามันถูกคลี่คลายเราต้องลงไปเจ็บมันเหมือนกับว่ามันมีเหวอยู่ตรงเนี้ยซึ่งเราต้องตกแน่ยังไงเราก็ต้องตกมันไม่มีทางที่เราจะไม่เจอมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเห็นอยู่แล้วการที่เราไม่มองมันไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่แต่ถ้าเราไม่ลงไปเราก็จะไม่สามารถขึ้นไปในฝั่งต่อไปแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้ผมรู้สึกว่าผมในวันนี้นะผมเชื่อในเรื่องของการเผชิญหน้ามากกว่าโอเคอ่ะมาถึงพาร์ทที่2ครับสัมภาษณ์ที่2ทุกคนคะมีเพื่อนเป็นกล้องพาร์ทที่2ค่ะกินกลับมาคบกันเถอะก็เป็นเพลงที่2ที่กินปล่อยออกมาให้เราฟังเนาะเพลงนี้เท่าที่ฟังแล้วก็เข้าใจมันเป็นเพลงที่ว่าด้วยความรู้สึกที่เราเลิกกันแล้วแต่ว่ามันยังคิดถึงอยู่แล้วก็อยากกลับไปคบกันเหมือนเดิมทำไมเด็กฝึกรักคนนี้ถึงไม่เลือกที่จะ move on ผมว่ามันก็เกิดขึ้นได้หมายถึงว่าไม่ได้บอกว่าเราจะเลือกที่จะไม่ move on ไปซะทุกครั้งนะหมายถึงว่ามันขึ้นอยู่กับบริบทแต่หมายถึงว่าสำหรับความรู้สึกของเพลงนี้มันเป็นความรู้สึกที่จริงๆแล้วประสบการณ์มันบอกว่าบางครั้งเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราอึดอัดแล้วเราไม่พอดีกันจนเราอาจจะต้องแยกห่างกันออกมาบางครั้งการที่เราอยู่ห่างกันมันอาจจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เรียนรู้การอยู่คนเดียวแล้วมันอาจจะทำให้เราคิดถึงช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันก็ได้หมายถึงว่ามันเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าเราไม่ได้แยกกันเราคงไม่รู้ว่าตอนที่อยู่ด้วยกันมันดีแค่ไหนอะไรอย่างนี้มันเลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปแต่ผมว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบริบทนะว่าเราจะกลับไปหรือเราจะ move on มันก็เกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้นได้หมดบิลกินเคยได้ยินประโยคที่ว่าอยากกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าไหมไม่เคยครับไม่จริงแล้วถามผมทำไมเนี่ยไม่ถ้าอยากจะบอกว่าคือพอฟังเพลงกินเรารู้สึกว่ามันคนละมันคิดคนละอย่างกับเพลงนี้เนาะการกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าอะไรเงี้ยค่ะทำไมเรามีเหตุผลอะไรบ้างที่เราควรจะกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมสำหรับกินนะผมรู้สึกว่าหนังสือของความรักเนี่ยมันไม่ได้เป็นหนังสือที่เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ผมว่ามันคือหนังสือของอะไรที่มันขึ้นอยู่กับ opinion มากกว่า
มันไม่ได้แปลว่าน้ำแข็งโดนความร้อนแล้วจะกลายเป็นน้ำมันแปลว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรที่เกี่ยวกับรสนิยมเกี่ยวกับปรัชญาว่าใครเห็นด้วยกับอะไรไม่อะไรนะผมรู้สึกว่าหนังสือแบบเนี้ยโอเคมันเขียนเหมือนเดิมก็จริงแต่หมายถึงว่าตัวเราเองหรือเปล่าที่ในวันนี้เราไปอ่านมาแล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นหลักการหลักความคิดที่มันพอดีกับเราแต่ในวันนึงที่เราได้ออกไปลองใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเลือกใช้แล้วอะเราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันอยู่ในหนังสือเล่มนั้นน่ะมันอาจจะถูกในอีกวันนึงก็ได้นะผมว่ามันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่จะหยิบมันมาตีความหรือว่าทัศนคติของเรามันเปลี่ยนไปทุกวันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราคิดเห็นอะไรเงี้ยมันเปิดกว้างถ้าชวนให้ลองสวมแว่นตานักธุรกิจพุทธิพงศ์ค่ะมองโปรดักต์2อย่างนี้นั่นก็คือการอ่านหนังสือเล่มเดิมกับการไปซื้อหนังสือเล่มใหม่ในการอ่านในตอบในกรอบความรักเนาะบิลกินเองจะเทียบเขาเรียกอะไรประโยชน์หรือว่าเทียบมันกับหลักการทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าทางแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมาร์เก็ตติ้งยังไงบ้างว่ามันอยู่ที่ needs เพราะว่าถ้าเรามอง consumer เป็น segment consumer แต่ละ segment ก็จะมี needs ที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะแค่ต้องการอะไรที่เหมือนเดิมมี switching cost ที่สูงหมายความว่าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรง่ายๆบางคนมี switching cost ต่ำเราเปลี่ยนอะไรได้ง่ายซีกหา opportunity ใหม่ๆและดีกว่าตลอดเวลาผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ segmentation แต่ละว่าเราจะ target กลุ่มไหนถ้าเราเป็นคนขายหนังสือเล่มเก่าเราอาจจะต้องไปหาคนที่ชอบอะไรเดิมๆแต่ถ้าเราเป็นคนที่ขายหนังสือเล่มใหม่เราก็คงต้องหาคนที่เป็นinnovator หมายถึงว่าเราคงถ้าเราไปหาแลกการ์ดเขาคงไม่ได้มาซื้อของเราคงต้องไปหาคนที่เขา swing cost ต่ำแล้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆก็คือหา target STP segmentation targeting positioning เราสามารถมองความรักในมุม marketing ได้ใช่มั้ยสำหรับกินได้ก็ผมว่าหมายถึงว่าเราทุกคนน่ะทุกบริบทมันก็คือ marketing เหมือนว่าพี่ก็มี needs ในความรักที่ไม่เหมือนกันคนที่จะมาเสิร์ฟ pain point พี่ก็คงไม่เหมือนกันกับแต่ละคนหมายถึงว่าทุกคนก็คือ consumer ที่ซีกหา needs อะไรบางอย่างที่จะ pay อะไรบางอย่างไปเพื่อ benefit บางอย่างเสิร์ฟ needs ของตัวเองแก้ pain point ของตัวเองซึ่งหมายถึงว่าเราไม่ได้ขายสินค้านั่นเองแต่หมายถึงว่าสิ่งที่เรากำลังมองหาคือคนหรือความสัมพันธ์เขาก็ต้องเป็นคนที่มี needs ตรงกับสิ่งที่เราจะ pay แล้วเขาก็ต้องมี offer ที่ตรงกับสิ่งที่เรา need มันก็แมทช์กันเท่านั้นเองถ้าในความรักเนี่ยเราสามารถใช้อะไรเปย์กันและกันได้บ้างโอ้ยผมว่ามันหลากหลายไม่งั้นมันคงไม่มีคนบอกว่าหมายถึงว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราต้องการแค่อยู่กับใครสักคนนึงเพื่อที่เราจะได้ให้เขาเราจะได้เห็นเขาเติบโตบางคนอาจจะรู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราจะเป็นผู้รับไม่ว่าจะรับอะไรก็ตามรับความรู้สึกรับการดูแลรับเงินผมไม่รู้มันหลากหลายมันก็เหมือนกับการเป็นคนเรื่องของความสัมพันธ์มันมีหลายๆรูปแบบที่เราทุกคนก็มองหาอะไรแต่ละอย่างไม่เหมือนกันและพร้อมที่จะให้อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันเหมือนกันมันเปิดกว้างแล้วก็เราแค่ต้องหาคนที่เขาพอดีกับเราขออีกนิดนึงขอเรื่อง marketing อีกนิดนึงสำหรับกินคิดว่าในพาร์ทความรักเนาะอะไรถือเป็นการขาดทุนอะไรถือเป็นกำไรก็จริงๆผมว่ามันก็เหมือนกับการค้าขายอ่ะหมายถึงว่าถ้าเรามองว่าคน2คนมาเทรดของกันอันนี้คือย้อนกลับไปเหมือนตอนที่เรายังไม่มี currency เลยนะผักแลกปลาอย่างเงี้ยถ้าเราพอใจว่าเราให้ปลาไปตัวนึงแล้วเราได้ผักมา3หัวเราอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเราคุ้มนี่เราได้ตั้ง3หัวอีกคนนึงได้ปลาตัวนึงเสียผักไป3หัวอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยปลานี่มันมูลค่าเยอะกว่าผักเยอะผักนี่มันปลูกง่ายกว่าปลามันจับยากต่างคนต่างรู้สึกว่ามันคุ้มค่าต่อกันและกันมันก็คือกำไรผมว่าถ้าสุดท้ายแล้วเรามาเวทความรู้สึกแล้วเรารู้สึกว่าความทุกข์มันมากกว่าความสุขอันนั้นมั้งคือขาดทุนสำหรับความสัมพันธ์โอเคกลับมาที่เพลงอีกนิดนึงค่ะจะเป็นข้อสุดท้ายของพาร์ทนี้แล้วกลับมาคบกันเถอะอะไรเงี้ยมันพูดถึงสิ่งที่มันอย่างที่บอกนะว่าหายไปเลิกลาไปคิดถึงอยากให้กลับมาอย่างเงี้ยชีวิตกินในตอนนี้ค่ะมีสิ่งไหนบ้างที่รู้สึกว่าเราคิดถึงมันจังเลยโอ้เยอะเลยครับเยอะ
จริงๆผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลมากเลยครับตอนเด็กๆผมเตะฟุตบอลทุกวันทุกวันนี้ผมทำงานผมก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเตะอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเตะฟุตบอลนะแต่หมายถึงว่าสมัยที่เราเรียนเวลาที่เราเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนความสนุกมันคือการที่เราไปซ้อมบอลทุกเย็นการที่เราได้เจอเพื่อนการที่เราได้ซ้อมแบบทำ challenge ทำอะไรต่างๆมี exercise อะไรต่างๆให้เราทำหรือแม้กระทั่งการที่เราไปเข้าแคมป์ด้วยกันกับเพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งการอยู่ในโมเมนต์ของการแข่งขันที่เป็นตัวแทนโรงเรียนอะไรเงี้ยผมว่าอะไรพวกนี้มันสนุกนะแล้วผมว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่มันเข้ามาในช่วงชีวิตช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะผ่านไปเริ่มเข้าใจคำที่ป๊าชอบบอกเลยเด็กว่ามันช่วงมัธยมมันเป็นช่วงที่มันเป็นช่วงชีวิตเดียวที่มันจะมีความสนุกแบบนี้แล้วมันก็จะไม่วนกลับมาก็รู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็สนุกตอนนี้ทุกคนก็ต่างมีภาระมากมายไปทำอะไรต่างๆกันโอเคมาถึงพาร์ทที่3ค่ะกินเพลงที่3 Mr. Everything ครับอยากให้กินรีแคปสั้นๆถึงเป็นความรู้สึกที่คิดถึงที่สุดในช่วงการทำเพลงนั้นแล้วกันก็จริงๆแล้วโจทย์ของเพลงนี้มันคือเมสเสจจริงๆมันคือเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับใครอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคือโฟกัสของเรามันจะอยู่ตรงนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรสมมุติว่าเรามีความสัมพันธ์ใครสมมุติผมกำลังสัมภาษณ์อยู่เนี่ยผมก็อาจจะคิดว่าเรื่องในหัวมันจะผุดถึงเขาหรือสมมุติว่าผมเห็นแก้วน้ำผมอาจจะรู้สึกว่าคนนั้นเขากินน้ำหรือยังเขากินน้ำน้อยหรือเปล่าวันนี้หรือเวลาที่ผมไปกินอะไรอร่อยๆหรือผมไปเจอวิวสวยๆผมก็คงรู้สึกว่าดีจังถ้าจะให้มันเหมือนกับว่ามันคือการที่เรานึกถึงกันตลอดเวลาผมว่ามันคือจริงๆแล้วส่วนหนึ่งมันคือการที่เราอยากจะดูแลเขาแหละเขาดื่มน้ำหรือยังเขากินข้าวหรือยังเขาโอเคอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับใครโฟกัสเรามันจะอยู่ตรงนั้นมันเลยผมถึงบอกว่าทุกๆอย่างในชีวิตที่เราเจอเช่นเดียวกันเขาก็มีทุกอย่างองค์ประกอบชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นทุกอย่างให้เขาเลยจากทุกอย่างที่เราเห็นแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเราอยากจะดูแลเขาเราอยากจะช่วยเขาทุกอย่างเราอยากจะเป็นทุกอย่างให้เขากว่าจะมาเป็น Mr. Everything คนหนึ่งได้นะคะอาจจะตอบในพาร์ทศิลปินก่อนก็ได้เขาจะต้องผ่านแบบฝึกหัดผ่านบทเรียนอะไรบ้างไม่มีใครเป็น Mr. Everything หรอกเพราะว่าผมรู้สึกว่ามิติของการทำงานในแต่ละแขนงมันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ subjective ที่จะคุยนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือศิลปินหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีตัวตนมีรสนิยมมีสิ่งที่เราชอบสิ่งที่อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วกลับมาที่ marketing นะมันก็จะ segment อยู่ดีคำว่า Mr. Everything กับการทำงานจริงๆผมว่ามันไม่มีอะไรที่มัน everything เวลาเราจะขาย product อะไรเขาจะถามเราว่าเราจะขายใครถ้าเราบอกว่าทุกคนนี่ผิดแต่ต้นละไม่มีเพราะว่าสุดท้ายแล้ว Mr. Everything ไม่มีในการทำงานในการทำงานแม้แต่กินเองก็ไม่เชื่อในคำนี้ผมไม่เชื่อแล้วผมทำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เป็นด้วยผมรู้สึกว่าผมก็เป็นแบบเนี้ยหมายถึงว่าผมก็มี direction ในการทำงานมีรสนิยมที่มัน reflect ตัวตนออกมาแล้วหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีคนที่ชื่นชอบงานผมแล้วก็จะมีคนที่ไม่ชอบงานผมแล้วก็จะมีคนที่เฉยๆกับงานผมก่อนที่กินจะทำเพลงนี้ก็ได้กินเคยเชื่อมาก่อนไหมว่าเราจะสามารถเป็น Mr. Everything ได้ก็จริงๆผมว่ามันก็มีแวบนั้นนะหมายถึงว่าบางครั้งมันจะมีช่วงนึงที่เราจะได้รับการสอนมาว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคนเราทำอะไรก็ได้มนุษย์ก็บินได้เราสามารถทำได้ทุกอย่างสองมือนี้ใช่แต่หมายถึงว่ามนุษย์ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราแต่ละคนเกิดมาแล้วก็มีความถนัดที่ไม่เหมือนกันมีความชอบที่ไม่เหมือนกันบางครั้งเราไปเจออะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ได้อยากทำเราไปทำอะไรที่เราชอบแต่เราไม่ถนัดเราก็คงทำมันออกมาไม่ได้ดีสักทีมันก็ต้องมานั่งเรียนรู้ตัวเองต้องมานั่งเรียนรู้กับปัจจัยรอบนอกด้วยอย่างเงี้ยว่าสุดท้ายแล้วจุดตรงไหนที่มันเป็นจุดที่มันพอดีและลงตัวกับเราแน่นอนกินอาจจะไม่เชื่อแต่เราคิดว่ามันมีคนที่พยายามจะเป็น Mr. Everything ในทุกด้านเช่น The Bag ในที่ทำงาน The Bag ในครอบครัวหรือแม้แต่ The Bag ในความสัมพันธ์ความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินคิดว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาอยากได้ยินคำว่าอะไรมากที่สุดผมว่ามันก็คงเป็นโกของเขานะหมายถึงว่าแต่ละคนก็อาจจะมีโกในการทำงานที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่รู้ดิแต่ละคนอาจจะ
ทำด้วยความจำเป็นที่มันโอเคมันไม่มีใครทำเราก็ต้องทำหรือว่าบางคนอาจจะทำเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเราทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วในวันที่มิสเตอร์เอเวอร์ติงคนนี้เขาจิตใจไม่ไหวแล้วเขาเหนื่อยมากแล้วเขาเอเวอร์ติงทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเขาจะหลุดพ้นจากตรงนั้นยังไงดีผมก็จะตอบเขาเหมือนที่ผมตอบพี่เนี่ยว่าไม่มีใครเป็นมิสเตอร์เอเวอร์ติงทุกคนก็เซกเมนต์ทั้งนั้นทุกคนก็มีตัวตนมีความชอบมีความสามารถที่จำกัดและชัดเจนอยู่ในแต่ละแขนงหรือว่าแต่ละฟังก์ชันมันผมว่าทำสิ่งที่ถนัดและทำสิ่งที่ชอบดีกว่ามากันที่พาร์ทที่4อันนี้อ้อยขอไล่เรียงแบบว่าตามเพลงที่กินปล่อยออกมาให้ฟังเนาะอาจจะเป็นเพลงยิ้มทางน้ำตาเพลงนี้บิลกินเคยบอกว่าอยากจะเป็นแทร็กแรกใน EP นี้ด้วยซ้ำหรือเปล่าแต่ว่าทำไมในแท็กลิสต์ในอัลบั้มเนี่ยมันถึงกลายเป็นแท็กสุดท้ายเพราะว่ามันไล่ตามไทม์ไลน์ครับมันไล่ตามไทม์ไลน์ของความสัมพันธ์ที่ผมตีความว่าเหมือนว่าในเรื่องราวความสัมพันธ์หรือว่าลูปของความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นดับไปแล้วเริ่มใหม่แล้วก็ดับไปมันอยู่ในไทม์ไลน์สุดท้ายคือการจากลาในความสัมพันธ์ในประสบการณ์ของเรานะแต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพลงที่เราแคะมันออกมาจากความรู้สึกได้เป็นเพลงแรกมั้งชัดที่สุดเป็นความรู้สึกที่ชัดที่สุดแต่อาจจะไม่ใช่ความรู้สึกแรกของความสัมพันธ์เสมอไปไม่น่าจะใช่ครับมาถึงก็ไม่น่าจะใช่เราไม่น่าจะเข้าใจอีกคนนึงถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ผ่านช่วงเวลานี้กันใช่เมื่อกี้กินบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ในความสัมพันธ์เนาะทีนี้ถ้าพูดถึงไทม์ไลน์ในความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีทั้งความสุขความกลัวชอบไม่ชอบวิลกินชอบโมเมนต์ความรู้สึกในช่วงไหนมากที่สุดในความสัมพันธ์จริงๆข้อเป็นคำถามที่ยากนะจริงๆผมก็ให้ความสำคัญกับทุกๆช่วงเวลาแหละแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคอนดิชันในแต่ละช่วงหรือว่าในแต่ละสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วเราอาจจะต้องมีวิธีการจัดการหรือว่าความรู้สึกที่มันแตกต่างกันออกไปมากกว่าแต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าสำคัญไม่สำคัญไม่ได้อยู่ที่ช่วงเวลาสำคัญไม่สำคัญอยู่ที่บุคคลถ้าบุคคลนั้นสำคัญทุกช่วงเวลามันก็สำคัญเพลงนี้เนาะไม่แน่ใจว่าบิลกินอยากจะสื่อสารมาอะไรเราเข้าใจได้ว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ของคนหนุ่มสาวแต่ว่าถ้าเรากลับเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ใน MV เพลงเนี้ยค่ะเราจะเจอหลายๆคนที่แชร์ประสบการณ์ที่ต่างออกไปอย่างเงี้ยเขาคิดถึงคุณแม่หรือเขาพูดถึงการสูญเสียคุณแม่สูญเสียคนในครอบครัวไปคือมันทำได้แค่ยิ้มทางน้ำตาจริงๆในความคิดถึงอย่างเงี้ยกี้รู้สึกยังไงในฐานะเจ้าของเพลงว่าเพลงเรามันทำงานไปถึงกลุ่มคนแบบนี้กลุ่มคนเหล่านี้ความรู้สึกที่เขารู้สึกแบบนี้ค่ะก็ดีใจนะครับดีใจจริงๆแล้วผมว่าความพิเศษของเพลงมันคือการที่เราทำเพลงแล้วแต่ละคนสามารถเอาประสบการณ์ของตัวเองร่วมไปกับเพลงได้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนการตีความของแต่ละคนด้วยเลยนะซึ่งผมก็เห็นด้วยกับคอมเมนต์ที่เขาบอกซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เกิดขึ้นได้มันก็ตีความได้อย่างที่ผมบอกว่าความสัมพันธ์ความรักมันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นความรักในรูปแบบของคู่รักอย่างเดียวแต่หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหรือการสูญเสียการจากลาในรูปแบบของการสูญเสียการจากลาในรูปแบบที่เรายอมรับและเข้าใจว่าเราเข้ากันไม่ได้ว่ามีใครคนนึงจากไปโดยมีปัจจัยอะไรบางอย่างผมว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันสามารถ relate กับประสบการณ์ส่วนตัวของใครได้หมดเลยก็ดีใจที่ผมรู้สึกว่าเพลงมันทำงานแล้วมันถูกตีความแล้วมันสามารถเข้าไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์หรือเรื่องราวของคนฟังได้ในหลายๆรูปแบบผมว่าถ้ามองเพลงนี้เป็นบทเรียนนึงที่เด็กฝึกหัดรักต้องเจอค่ะนี่คือบทเรียนที่ขมที่สุดใน EP นี้เลยมั้ยใช่ครับแล้วเวลาที่กินอยู่กับความขมนานๆมากๆเนี่ยค่ะมีวิธีหลุดออกจากความขมเหล่านี้ยังไงบ้างผมว่าเราต้องทนนะอันนี้พูดจริงๆนะหมายถึงว่าผมว่าเวลาและประสบการณ์มันก็จะช่วยเราไม่มีใครที่หลีกหนีความเจ็บปวดได้ไม่มีใครหลีกหนีความเศร้าได้ถ้ามองมันเป็น SWOT analysis นะครับมาสิ strength weakness opportunity threat นะครับผม
opportunity กับ threat เนี่ยเป็น factor เป็น external factor ที่เราควบคุมไม่ได้ถ้ามันจะต้องมาการที่เราจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเราอาจจะต้องมาเพิ่ม strength ของเราให้เรามีภูมิต้านทานกับมันที่ดีขึ้นซึ่งอาจจะหมายถึงความอดทนอดกลั้นหมายถึงความอดทนความเข้าใจความเข้าใจเราเจอกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องแย่ๆ2ครั้งที่เหมือนกันผมก็เชื่อว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันเจ็บเท่ากันแต่ถ้าไปเรื่อยๆถึงครั้งที่10ผมว่ามันก็คงต้องดีขึ้นบ้างแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ดีขึ้นเลยผมคิดว่าเราก็ต้องทำใจเพราะมันก็ต้องมาอีกครั้งที่11 12ชีวิตเรามันก็พบกับความเศร้าความผิดหวังอยู่ตลอดชีวิตผมว่ามันก็ต้องยอมรับทำความเข้าใจแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องพึงที่จะต้องเจอหรือเป็นเรื่องธรรมชาติได้นี่ก็คือเราได้รับทราบข้อดีของความรู้สึกขมๆฝืนๆจากบิวกินละอย่างน้อยสิ่งที่ดีๆของความเจ็บก็คือเราก็ได้รู้ว่าความเจ็บมันเป็นยังไงยิ้มทางน้ำตาบิวกินเองยิ้มทางน้ำตาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ให้กับเรื่องอะไรแล้วก็ใช้เวลานานแค่ไหนที่จะกลับมาสู่ภาวะปกติครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นตอนที่นาดาวปิดนะฮะเพราะสำหรับผมรู้สึกว่านาดาวเป็นบ้านเป็นครอบครัวมันก็ใช้เวลาพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่าเราในวันนั้นในฐานะของศิลปินในค่ายที่มีพี่ๆผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็คอยดูแลคอยให้โอกาสเราในวันนี้หมายถึงว่าพอเส้นทางที่เราจะต้องเลือกใหม่มันเป็นเส้นทางที่มันต่างไปมันก็อาจจะทำให้เราต้องแข็งแกร่งมากขึ้นเรียนรู้วิธีการทำงานในพาร์ทอื่นๆที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีคนทำให้เรามากขึ้นเราจะต้องมาเปิดค่ายเองสร้างผลงานเองเซตระบบการดูแลศิลปินเองหรือแม้กระทั่งระบบบัญชีการยื่นภาษีอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นดีเทลยิบย่อยของการเปิดค่ายสักค่ายนึงหรือแม้กระทั่งการวางไดเรคชั่นของการทำงานของเราเองอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่ามันคือประสบการณ์ที่พอเราเติบโตมากขึ้นแล้วเราเคยเจอกับมันแล้วเรารับมือกับมันยังไงวันนึงที่เราเจอกับเหตุการณ์เดิมอีกครั้งมันก็อาจจะไม่ได้เจ็บเท่าเดิมแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจ็บกับการจากลาโอเคมาพาร์ทที่5พาร์ทสุดท้ายแหละเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะคะการเดินทางที่สวยงามครับเพลงนี้อยากให้บิลกินรีแคปความหมายสั้นๆรีแคปการทำงานในเพลงนี้สั้นๆให้เราฟังนิดนึงค่ะครับก็จริงๆแล้วการเดินทางที่สวยงามเนี่ยเป็นเพลงถ้าเรียงไทม์ไลน์จะเป็นแทร็กที่2ค่ะของ EP Love Apprentice นะครับเพราะเป็นเพลงที่จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์มันคือการเล่าถึงชีวิตเหมือนว่าชีวิตเรามันก็เหมือนกับการเดินทางเนาะที่ตั้งแต่เราเกิดมาเราคงมีวิธีการเดินทางไม่เหมือนกันบางช่วงเราจะเดินบางช่วงเราจะวิ่งบางช่วงเราจะคลานบางช่วงเราจะมีรถสาธารณะขับรถเองนั่งมอเตอร์ไซค์บรรยากาศวิวรอบนอกก็คงไม่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราก็ไม่เหมือนกันตลอดช่วงชีวิตไทม์ไลน์ของเรามาอาจจะมีคนที่เดินกับเรามาตั้งแต่วันที่เราเกิดครอบครัวหรือคนที่เข้ามาในการเดินทางของเราระหว่างทางที่เราเติบโตบางคนอาจจะออกไประหว่างทางผมว่ามันก็คือชีวิตมันก็เหมือนกับการเดินทางซึ่งผมรู้สึกว่ายิ่งเป็นความสัมพันธ์ของคนรักมันก็คงเป็นการเดินทางที่เราคงจะเดินไปใกล้ๆกันคงจะเดินไปใกล้ๆกันซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็คือเหมือนกับการที่เราอยากจะเริ่มมีความสัมพันธ์กับเขามันเกิดเหมือนกับการชวนเขามาร่วมเดินทางไปกับเราและการเดินทางครั้งนี้มันคงจะสวยงามแล้วมันคงจะแบบแฮปปี้แล้วมันคงจะทำให้การเดินทางนี้มันแบบมีความสุขมากเลยฟังบิลกินตอบแล้วนึกถึงประโยคอะไรได้บางอย่างเขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะอยู่กับคนนี้ได้หรือเปล่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเขาสิเราจะได้รู้เลยว่าเขาตื่นยังไงเขานอนกรนไหมเขาชอบกินอะไรเขาอาบน้ำนานแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมตินะครับเราไปเที่ยวกันถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวกันบิลกินเองเป็นคนเที่ยวในลักษณะไหนเช่นง่ายๆไม่มีแพลนอะไรอะ no plan ไปเจออะไรก็ลุยไปหรือว่าไม่ได้ตื่น 7:00 นค่ะเที่ยงกินข้าวค่ะคือเป็นคนแบบไหนยังไงคะผมมีแพลนผมเป็นคนเที่ยวแบบต้องมีแพลนถ้าผมไม่มีแพลนแล้วผมจะเคว้งแต่ว่าแพลนผมมันจะเป็น rough plan มันจะไม่ได้เป็นแพลนว่าแบบเวลาเป๊ะๆๆๆอะไรเงี้ยสมมุติเวลาผมไปเที่ยวเมืองนอกผมจะ list ที่เที่ยวไว้สัก3ที่เวลาก็ flexible หมายถึงว่า
ไม่ได้รู้สึกว่าเวลานี้เป๊ะๆต้องไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเมื่อไหร่ก็ไปถ้ายังอยากอยู่ต่อก็อยู่อันสุดท้ายมันไม่พอแต่ว่าเรายังอยากอยู่กับโมเมนต์นี้อยู่เลยอ่ะเราก็ต้องเวทเอาคืออาจจะมีแพลนแต่ไม่ได้มีแพลนที่เป๊ะสุดท้ายเป็นแพลนที่ใช้ความรู้สึกนำถ้าเป็นแบบโรดทริปขับรถเนี่ยค่ะครับเราต้องมีคนชวนคุยไหมอยู่บนรถหรือว่าแบบต้องการสมาธิโฟกัสผมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นแต่ถ้ามีแล้วมันก็ดีหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าความพิเศษของโมเมนต์ที่อยู่บนรถมันคือการที่เราอยู่ตรงนั้นจริงๆเราอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วก็โชคดีมากเลยผมเป็นคนที่เมารถเวลาเล่นโทรศัพท์บนรถเพราะฉะนั้นต่อให้ผมจะเป็นคนขับหรือผมจะเป็นคนนั่งผมจะไม่เล่นโทรศัพท์ยกเว้นว่ารถติดแล้วรถจอดอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็จะรู้สึกว่าช่วงเวลาที่อยู่บนรถแล้วเราคุยกันมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้กลับไปบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เรามีโซเชียลมีเดียเรามีโทรศัพท์มันทำให้เราให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าเราน้อยลงผมรู้สึกว่าเวลาบนรถเวลาเราอยู่บนรถกับใครสักคนเนี่ยคือเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันจริงๆเพราะว่าไม่ว่าเราจะขับรถเราก็คงไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่าเราก็คงต้องโฟกัสกับถนนกับอะไรหรือถ้าเราเป็นคนนั่งเราเต็มที่เราก็เปิดเพลงเท่านั้นเองแต่เราคงไม่ได้แบบหยิบโทรศัพท์มาประชุมงานบนรถอะไรเงี้ยผมทำไม่ได้ผมประชุมงานบนรถไม่ได้หรือว่าแบบยกเว้นว่าถ้าจะมีแต่เสียงก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องดูอะไรเงี้ยใช่ไม่ได้เมื่อกี้กินบอกว่าเป็นคนรักรถมากเลยค่ะถ้าเลือกได้ก็จะไม่กินอะไรบนรถเลยไม่กินขนมไม่กินข้าวแต่ว่าถ้าคนข้างๆที่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยหิวมากๆแสบท้องมากๆอย่างเงี้ยอนุญาตมั้ยคะก็จอดสิครับก็ลงไปกินสิหมายถึงว่าจอดแล้วกินในรถไม่ใช่ครับก็คือไปที่ร้านให้มันจบๆก็นั่งกินเลยเพราะหมายถึงว่าเราก็จะได้กินด้วยไงเพราะว่าบางคนอ่ะผมเห็นบางคนที่เขาแบบขับรถแล้วเขาก็แบบกินไปด้วยขับรถไปด้วยได้อะไรเงี้ยผมทำไม่ได้ผมไม่สามารถแยกประสาทได้เวลาผมขับรถผมจะโฟกัสมากไม่ใช่แค่ตัวเขาตัวผมเองเนี่ยถ้าผมหิวผมก็จะจอดแล้วก็กินผมจะไม่ค่อยแบบ drive thru แล้วก็กินตอนขับผมจะกินให้จบแล้วก็กลับมาขับอะไรอย่างเงี้ยน้ำเปล่าได้มั้ยคะน้ำเปล่าได้ครับน้ำเปล่าได้ครับน้ำก็ได้แต่จริงๆอ่ะหมายถึงว่าผมก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเฮ้ยใครขึ้นมาห้ามกินอะไรเลยนะแต่หมายถึงว่ากินแล้วก็ต้องเก็บคือถ้ากินแล้วเก็บแล้วกินไม่เลอะอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะมันก็จะเคยเจอบางคนอ่ะเมื่อก่อนนี่ที่บ้านผมแบบผมไม่ได้มีรถของตัวเองไงเราก็จะแบบแชร์รถที่บ้านก็จะมีรถที่ใช้ประจำแล้วก็สลับไปสลับมาบางครั้งเขามาถึงแบบคนกินขนมแล้วก็ทิ้งไว้ที่พื้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหรือว่าแบบยัดไว้ตรงรูตรงกลางอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยทำงี้หรือก็ต้องทิชชู่อะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะคือถ้าเอาแบบจริงๆแบบซินเซียเลยนะผมคงหงุดหงิดเพราะว่าผมว่าผมคงต้องบอกก่อนเดี๋ยวมันเลอะจอดกินไหมแต่ถ้าพี่บอกว่ามันไม่เป็นไรกินบนรถได้ทั้งที่เราแบบวอนไปแล้วพี่ดันพลาดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้ผมได้ทับผมอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นผมก็แต่ผมก็อาจจะไม่ได้แบบปี๊ดแตกหรือว่าทำอะไรให้มันเสียไปผมก็อาจจะแค่แบบเห็นไหมล่ะมันจะกินดีกว่าไหมมันลำบากทำความสะอาดอีกใครมานั่งจะเป็นอาม่าเป็นผมว่าถ้าเป็นป้าผมก็หงุดหงิดแต่หมายว่าผมว่ามันก็หงุดหงิดหมดแต่หมายถึงว่ามันก็แน่นอนหมายถึงว่าความสนิทสนมมันก็มีผลต่อบุคคลอะไรเงี้ยสมมติพี่ยงมานั่งกินเลยพี่ยงนั่งผมก็คงไม่พูดอะไรผมก็ไม่เป็นไรพี่โอ้โหไม่เป็นไรพี่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าความหงุดหงิดแต่ไม่ผมว่าระดับความหงุดหงิดเท่ากันแต่หมายถึงว่ามันเป็นปกติแล้วหมายถึงว่าระดับการแสดงออกกับความให้เกียรติหรือว่าเกรงใจความเกรงใจต่อคนมันก็ไม่เท่ากันในรูปแบบของความสัมพันธ์และความสนิทสนมของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่ผมรักพี่ยงนะครับผมรักพี่ยงจริงพี่ยงก็คือกินอะไรให้เรียบร้อยอันนี้คือแค่เปรียบเทียบให้แบบเห็นภาพแต่จริงๆแล้วพี่ยงเขาเป็นคนที่ไม่เคยกินของรถใช่เขาไม่กินเขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนเนี๊ยบมากรถเขาสะอาดมากแล้วถ้าสมมติว่าเป็นพีพีครับเป็นไงคะแล้วเราความหงุดหงิดโดนเหมือนกันนะครับไม่รอดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพีพีนี่ผมอาจจะต้องเตือนทั้ง3รอบเลยผมจะต้องเตือนก่อนว่ามันจะหกนะถือผัดไทยไม่หกแน่ๆใช่ไหมมันมีผมย้ำแล้วย้ำอีกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาพลาดเนี่ยอย่างที่ผมบอกยิ่งเตือนหลายรอบยิ่งเปิดโอกาสให้เราได้ทับถมเป็นดีกรีสูงประกบอยากกินได้เลยครับตามสบายประกบได้เลยครับประกบได้พี่ยงได้พีก็ได้แต่อย่าพลาดได้เลยแต่อย่าพลาดเขาเคยไหมเขาเคยกินอะไรที่มันแบบหกเลยเธอป่ะไม่ค่อยนะพีเขาจะแบบกินแต่แบบจุ๊บจิ๊บอะไรเงี้ยกลับมาที่เพลงค่ะการเดินทางที่สวยงามเนาะ
ถ้าเราถามกว้างๆอย่างดีกว่าว่าตลอดเส้นทางการเป็นศิลปินของบิลกิ้นเนี่ยมีอะไรที่สวยงามบ้างสำหรับกินโอ้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะมากมายผมรู้สึกว่าผมมองไปถึงการเดินทางของตัวเองในการทำงานผมรู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่สวยงามมากนะเป็นการที่สวยงามมากทั้งตั้งแต่จุดเริ่มต้นระหว่างทางจนถึงแต่ละเหตุการณ์ที่มันทำพาให้ผมมาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีประสบการณ์มีโอกาสหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตเยอะมากแล้วก็ทำให้ผมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆระหว่างทางเพราะผมได้รับโอกาสที่ดีจากหลายๆคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราผมว่ามันสวยงามมากเลยแหละหมายถึงว่าตั้งแต่ไม่รู้สิถ้าให้เล่าเร็วๆผมก็รู้สึกว่าตั้งแต่จุดแรกที่ผมมีโอกาสได้เล่นละครรักฉุดใจแล้วก็ได้ร้องเพลงประกอบมันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นทั้งในพาร์ทของนักแสดงแล้วก็พาร์ทของศิลปินจนไปถึงแปรรักแล้วก็การร้องเพลงประกอบแปรรักอีกมันก็ทำให้ภาพทั้งสองอย่างของเรามันชัดขึ้นจากนักแสดงสมทบมาเป็นนักแสดงนำการร้องเพลงประกอบเรื่องแรกมาเป็น2 3 4ในเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีคุณค่ากับผมมากเลยนะทำให้ผมแบบมีพัฒนาการมากแล้วหมายถึงว่าแปรรักมันก็ส่งเสริมอะไรเราหลายๆอย่างทั้งในงานอื่นๆมากมายอะไรเงี้ยผมมีโอกาสได้ไปทำโชว์โมเมนต์เฮาส์ญี่ปุ่นผมมีโอกาสได้ไปทริปกับแฟชั่นกับที่เหมือนกับว่าต่างประเทศผมมีโอกาสได้ไปเล่นที่ Summer Sonic ผมมีโอกาสได้ร้องเพลงกับเดวิดฟอสเตอร์ผมว่าทุกอย่างมันก็ไล่เรียงแล้วมันก็ส่งต่อกันมามันก็เป็นโอกาสที่มันนำพาต่อกันขึ้นมาเรื่อยๆแบบสิ่งนี้มันเป็นโอกาสใหญ่แล้วมันทำให้อะไรหลายอย่างมันตามมาตลอดผมไม่ได้รู้สึกว่าช่วงเวลาตั้งแต่ผมเริ่มทำงานตรงนี้มามันมีช่วงไหนที่ผมหยุดพัฒนานะผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสที่ดีที่ทำให้เรามีประสบการณ์ดีๆที่จะทำให้เราเก่งขึ้นและมีสกิลที่กว้างขึ้นอยู่ตลอดมันสวยงามมากมันสวยงามมากสำหรับผมนะค่ะเช่นเดียวกันอะไรคือสิ่งที่สวยงามในเส้นทางผู้บริหารการทำธุรกิจของเราสิ่งที่มันสวยงามคือผมได้เอาความสุขของผมเป็นจุดตั้งต้นของการทำธุรกิจทุกๆอันไม่ว่าจะเป็นBilkin Entertainment ผมมีโอกาสได้ทำเพลงได้สร้างคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำหรือแม้กระทั่งVital Reroute Camate หมายถึงว่าทุกๆอันVital มันคือการที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบของชีวิตประจำวันหรือว่าการทำให้ชีวิตเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในเชิงของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยด้วย innovation ด้วยรูปแบบการบริโภคของเราหรือแม้กระทั่งเช่นการ reroute มันคือเรื่องของการที่เราใช้ชีวิตเหมือนเดิมบริโภคแบบเดิมแต่มีประสิทธิภาพในเชิงของความยั่งยืนมากขึ้นหรือแม้กระทั่ง Camate มันเป็น business ที่ผมได้ทำกับ PP ได้สนุกได้เอาสิ่งที่เราคิดที่เราแตกมาเกี่ยวกับการที่คนแบบ PP ชอบบอกว่าผมแบบปากแต่มันก็เป็นอะไรเล็กน้อยแล้วบางครั้งความสุขมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันใหญ่ตลอดแต่หมายถึงว่าทุกอย่างมันมีเรื่องราวมันมีความสุขที่เรา relate กับมันไปได้และเวลาที่เราทำมันเราก็จะทำมันด้วยความสุขที่มันมาจากจุดตั้งต้นแล้วเราได้พัฒนาความสุขนั้นขึ้นมาเป็น business อะไรสักอย่างนึงผมเลยรู้สึกว่ามันก็สวยงามนะแล้วมันก็เต็มไปด้วยความสุขแล้วอะไรคือความสวยงามของการเป็นลูกชายครับการเป็นลูกชายหรือคนในครอบครัวผมเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นครอบครัวจีนแล้วก็เป็นครอบครัวที่ทุกๆคนอยู่ในบ้านเดียวกันอากงอาม่าอาเจกอาโกป้าๆม้าๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องทั้งหมดผมรู้สึกว่าผมเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวคนจีนแบบเลือดคนจางหรือเปล่าวะไม่ใช่คือผมรู้สึกว่าบ้านผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการแย่งผลประโยชน์ไม่มีเลยนะอันนี้แบบพูดแบบตรงๆนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าพ่อผมก็จะเกรงใจอาเจกอาโกอากงอาม่าอาเจกผมก็จะเกรงใจพ่อผมเหมือนกับว่าต้องบอกว่าผมก็จะเกรงใจลูกพี่ลูกน้องผมพี่น้องผมก็จะเกรงใจผมเกรงใจเหมือนพูดง่ายๆคือเราทุกคนน่ะล้วนเกรงใจกันและกันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราซัพพอร์ตกันใครอยากจะทำอะไรที่มันเป็นความสุขของเขาเราก็ซัพพอร์ตอะไรที่เราจะทำเราก็พึงจะทำเพื่อความสุขของเราแต่ระลึกถึงคนอื่นๆไว้ด้วย
มันเลยทำให้การอยู่ร่วมกันมันไปได้โดยสมูทเพราะว่าเราต่างให้เกียรติกันและกันแล้วก็นับถือความสุขและคอนเซิร์นของกันและกันอะไรเงี้ยไม่ว่าใครจะทำอะไรใครจะเป็นอะไรจริงๆผมทำงานตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันแปลกสำหรับบ้านผมมากๆนะแต่หมายถึงว่าวันที่เขาอาจจะมี questions บ้างในช่วงแรกๆที่เขาผมว่ามันก็เป็นความห่วงใยเป็นความเป็นห่วงและความหวังดีแหละแต่วันที่เราทำมันจริงๆจังเขาก็ดันหลังเราเต็มที่เขาก็ซัพพอร์ตเราเต็มที่ผมว่ามันสวยงามกับการที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้ชอบการเติบโตมาในรูปแบบนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังอยู่กับที่บ้านมากมายอะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดจะออกมาอยู่เองไม่เคยคิดเลยเพราะผมมีความสุขกับที่นี่ที่ตรงนี้อะไรอย่างงี้บิลกินทำยังไงให้ที่บ้านเห็นความสวยงามของการยืนอยู่ตรงนี้เหมือนที่บิลกินเห็นเขาคงไม่เห็นหรอกหมายถึงว่าพูดตรงๆนะหมายถึงว่าเขาคงไม่ได้เห็นความสวยงามของทั้งหมดที่ผมเห็นจากการยืนตรงนี้หรอกแต่สิ่งที่เขาเห็นคือเขาเห็นผมที่กำลังยืนมองสิ่งที่สวยงามแล้วเขารู้ว่าผมมีความสุขมากแค่ไหนแล้วผมเต็มที่และจริงจังกับมันมากแค่ไหนผมว่าเนี่ยคือความสวยงามจากมุมที่เขามองผมอยู่สุดท้ายค่ะอะไรคือความสวยงามสำหรับคนที่ชื่อว่าบิลกินว่าความสวยงามในชีวิตมันก็คือได้เป็นตัวเองอิสระมีอิสระเป็นตัวเองมีอิสระในการที่จะเลือกเป็นอะไรเลือกที่จะทำอะไรเลือกที่จะไม่ทำอะไรซึ่งในวันนี้ผมว่าผมก็มีอิสระมากนะด้วยปัจจัยชีวิตหลายๆอย่างอะไรผมรู้สึกว่าผมก็มีใช้ชีวิตที่สวยงามมากในมุมมองของตัวเองนะในมุมมองของตัวเองที่มองตัวเองอยู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าในความพึงพอใจของปัจจัยชีวิตของตัวเองผมก็แฮปปี้แล้วก็ดีใจที่ในวันนี้ผมได้มีอิสระในการใช้ชีวิตมากขนาดนี้แล้วก็มีโอกาสที่ดันมาตอบโจทย์ความสุขของผมมากขนาดนี้เลยบิลกินตอบหลายๆครั้งเนาะว่ารู้สึกดีใจที่ชีวิตมีอิสระมากขึ้นเนี่ยค่ะเราเลยอยากรู้ว่าทำไมถึงห่วงแหนชีวิตที่มีอิสระขนาดนี้เคยรู้สึกไม่มีอิสระมาก่อนหรือเปล่าก็ผมว่าทุกคนแหละหมายถึงว่าด้วยระบบการศึกษาหรือว่าแม้กระทั่งการเป็นคนๆนึงที่ต้องอยู่ในค่านิยมของสังคมอ่ะหมายถึงว่าเราทุกคนเราก็จะรู้ว่าเราก็จะได้รับการบ่มสอนมาตลอดว่าเฮ้ยอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรนั่นอะไรอันนี้ถูกอันนี้ไม่ถูกหรือว่าแม้กระทั่งการที่เราถูกบังคับให้เราต้องทำสิ่งที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วอ่ะในชีวิตอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอเราอย่างที่ผมบอกในแต่ละช่วงวัยมันอาจจะมีอิสระที่มันแตกต่างกันแล้วพอเราเติบโตแล้วเราก็จะรู้ว่าชีวิตที่มีความสุขที่สุดคือชีวิตที่เราเลือกเองแล้วก็เป็นชีวิตที่เราได้เป็นอย่างที่เราอยากจะเป็นทำในสิ่งที่เราจะทำโอเคอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการของชีวิตผมแล้วเหรอครับยังเดินไปอีกไกลค่ะช่วงสุดท้ายของรายการค่ะสมมติว่าบิลกินเป็น HR เป็นตำแหน่ง HR ของบริษัทชั้นนำด้านความรักบิลกินเองจะให้เด็กฝึกหัดรักคนนี้ผ่านโปรค่ะจากได้เรียงจากแบบ5เพลงที่เราคุยกันมาคิดว่าเขาเป็นคนยังไงคะเด็กฝึกหัดรักคนนี้ผมว่าเขาเป็นคนหล่อนะชอบคือถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่า5เพลงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมตกตะกอนมาจากประสบการณ์ของตัวเองนะหมายถึงว่าผมว่ามันก็คงมีคนที่ relate กับบาง element ของเพลงทั้ง5เพลงนี้ได้หรือคอนเซ็ปต์ของ EP นี้ได้แต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็คงมีคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างที่ผมบอกมันก็คนหลากหลายคนเรามีหลากหลายมีประสบการณ์ที่ต่างกันมีความคิดที่ต่างกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้ผมมองตัวเองแน่นอนผมต้องเห็นตรงกันอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนทำแล้วผมก็ต้องคิดแบบนั้นเหมือนกันผมก็คงต้องให้100คะแนนเต็มครับผ่านโปรแน่นอนยิ่งกว่าผ่านโปรผมจ้างขึ้นไปเป็น CEO เลยเพราะว่าวิชั่นเขาตรงกับผมไงเขาตรงกับผม 100% เพราะว่าเขาคือผมเพราะผมตีความแล้วผมตกตะกอนกับความรู้สึกต่างๆมาเป็นความรู้สึกแบบนี้การตีความแบบนี้ซึ่งเป็นการตีความของผมคนเดียวนะอาจจะมีการตีความร่วมกับโปรดิวเซอร์กับพี่เบลอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยแต่หมายถึงว่าในบริษัทของเราก็คงมีวิชั่นแบบนี้แล้วก็คงต้องการคนที่มีความเข้าใจแบบนี้เพื่อที่จะมานำพาองค์กรเดินไปข้างหน้าในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นบิลกินทำงานหนักมากเลยอยากรู้ส่วนตัวว่าคนที่มันทำงานหนักๆมากๆค่ะทำยังไงให้รู้สึกอยากตื่นไปทำงาน
ผมว่าในชีวิตเรามันต้องมีช่วงที่เราไม่อยากไปทำงานแล้วมันก็เหนื่อยบ้างแต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญของการทำงานในแต่ละวันมันคือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เราไม่ได้อยากทำหรอกแต่ว่าสิ่งที่เรารู้ว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเรากำลังก้าวผ่านจุดนี้เพื่อเดินไปสู่จุดไหนมันจะทำให้เราอยากทำขึ้นมาเรามองไปที่ปลายทางครับผมว่าสิ่งนี้สำคัญมิงั้นเราจะทำมันไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเราทำมันไปเพื่ออะไรอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้บิลกินยังรู้สึกหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ทำมันในเส้นทางดนตรีก็ได้นะศิลปินก็ได้หรือการแสดงก็ได้ผมว่าเรารู้สึกว่าเรานอกจากเราได้ทำสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัดแล้วอีกมุมนึงมันคืออีกความรู้สึกนึงมันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วมันมีคุณค่าเราได้ทำสิ่งที่มันมีคุณค่ามีคนที่ให้คุณค่ากับสิ่งนี้อยู่มีคนที่รอมันอยู่มีคนที่รอจะได้รับความสุขหรือว่าได้รับพลังงานอะไรบางอย่างจากงานนี้อยู่ได้คุณค่าในแง่มุมใดแง่มุมนึงจากงานที่เราทำหรือสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกๆวันผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นกำลังใจหลักเลยนะหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราทำสิ่งนี้เพื่อที่ว่ามันได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับใครอยู่ตอนนี้เราเป็นเด็กฝึกหัดรักเนาะบทเรียนหน้าที่บิลกินเองอยากจะลองทำดูเนี่ยยังมีเรื่องอะไรอีกไหมคะในอนาคตก็ยากนะเหมือนว่าไม่รู้สิผมว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ go with the flow ครับว่าเราก็แค่ลองใช้ชีวิตไปกล้าที่จะใช้ชีวิตกล้าที่จะเผชิญหน้ากับชีวิตสุดท้ายแล้วเราไม่รู้หรอกว่าประสบการณ์ไหนที่มันจะเข้ามาหาเราโอเคน่าจะประมาณนี้บิลกินมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะวันนี้ก็ตั้งคำถามนะครับคุณผู้ชมรายการสัมภาษณ์แต่กล่าวว่าเราจะสัมภาษณ์ทุกๆพาร์ทนะฮะอันนี้ก็ย้อนแย้งนิดนึงโอเคค่ะจะประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ขอบคุณบิลกินมากๆนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แมทเธอร์ได้คุยกับบิลกินแบบว่าบิลกินคนเดียวเนาะแล้วก็ได้คุยกันถึงปกติคุยกี่คนนะครับไม่ประมาณบิลกินประมาณ8คนอ๋อปกติคุยบิลกิน8คนบิลกินบิลก้อนบิลกุ๋ยบิลอะไรบิลกุ๋ยเขาเป็นยังไงบิลกุ๋ยก็หน้าตาคล้ายๆบิลกินเหมือนกันอาจจะทรงผมไม่ใช่แบบนี้ครับเป็นทรงไหนล่ะครับอันนี้คือสัมภาษณ์อะค่ะสัมภาษณ์ครับเพราะแล้วจบได้แล้วนะคะตอนนี้วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณบิลกินมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่กันด้วยนะคะการเดินทวงนะครับการเดินทวงที่สวยงามนะครับการเดินทางที่สวยงามนะคะทุกคนก็ติดตามนะคะฝากรับชมนะคะรายการสัมภาษณ์นะคะได้ทุกช่องทางของ The Banter นะคะวันนี้ขอบคุณบิลกินอีกครั้งค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสัมภาษณ์แต่ว่ามีทุกพาร์ทนะครับพี่กลัว